ทำวัดสวดมนต์เนี่ยก็เป็นการท่องบนสาธยายธรรมนะเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าการท่องบนสาธยายนี่ก็ทำให้เราบรรลุได้ถึงวิมุตติด้วยไม่ใช่ธรรมดาถึงวิมุตติหลุดพ้นด้วยท่องจำได้แล้วมันซึมซาบเข้าไปที่จิตที่ใจของเราจิตใจของเราก็รู้เท่าเข้าถึงเรียกว่าบรรลุนะไม่ใช่ของธรรมดาทำวัดสวดมนต์สวดเบาๆก็ได้ยินถึงสวรรค์นั่นเลยสวดแรงกี่ภพกี่ชั้นขึ้นไปสวดดังได้เหมือนโลกธาตุเลยเทพเจ้าเราเทวาเขามาฟังเพราะว่าเขาปฏิบัติไม่ได้เหมือนกับเราเป็นกายทิพย์ผู้ปฏิบัติได้ก็มีกายวาจาใจจึงปฏิบัติได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจของเราผู้ไม่ครบกายวาจาใจไม่มีก็ปฏิบัติไม่ได้เป็นผู้อาภัพแล้วนะเข้าใจอย่างนี้เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์สุดแสนประเสริฐแล้วมีกายมีวาจามีใจได้บำเพ็ญให้ทานรักษาศีลภาวนาก็เอากายวาจาใจนี่แหละไปทำผู้ไม่มีกายก็กายทิพย์ก็ไปไม่ได้อย่างนั้นมีแต่มาฟังเฉยๆฟังเข้าใจก็บรรลุไปเป็นสัมมาทิฏฐิเทวดาก็เป็นมิจฉาทิฏฐิเลยเห็นผิดส่วนมากพอมาได้ยินได้ฟังการฟังเทศน์ฟังธรรมสวดมนต์ทำวัดก็เขาก็เข้าใจเหมือนกันก็กลายเป็นสัมมาทิฏฐิขึ้นมาความเห็นชอบเห็นถูกต้องขึ้นมาเทวดาเนี่ยก็ยังมีกามเนี่ยแย่งชิงกันเหมือนกับโลกมนุษย์เราส่วนมากมันก็เทพพระบุตรนี่ก็มีเมียหลวงเป็นร้อยนั่นเด้มีเมียน้อยเป็นพันคนเนี่ยอ๋อทำไมถึงมีมากถึงขนาดนั้นก็เพราะส่วนมากมีแต่ผู้หญิงมาบำเพ็ญมาภาวนาผู้ชายเป็นส่วนน้อยเป็นไปสวรรค์ยังมีผู้หญิงมากผู้ชายน้อยเทวบุตรน้อยเทวดามากเขายังอุปมาเอาว่าไม่มีเมียเหลืองเป็นร้อยว่างั้นนะมีเมียน้อยเป็นพันอยากไปไหมล่ะพิชาฮะมีเมียร้อยเป็นพันมันโว้ธรรมดาฮะเอามันไม่ได้หาเงินหาทองหากินเหมือนนี่เนี่ยเป็นไปนั่นเนรมิตได้เนรมิตที่เราทำไว้ในเมืองมนุษย์นะไม่ใช่จะไปเนรมิตได้ทุกอย่างนะอย่างคนจีนนี่ไม่เคยทำบุญทำทานอะไรเนี่ยตายไปอยากกินอะไรก็เนรมิตไม่ได้เลยคนไทยเราเนี่ยมีการทำบุญให้ทานไว้แต่เรายังไม่ตายขึ้นไปคิดอยากอะไรก็ได้กินเนรมิตได้คนจีนมันได้เผากระดาษให้กันเผาบ้านเผารถเผาอะไรให้กันก็เลยเนรมิตทีไรก็เกิดเป็นขี้เถ้าขึ้นมากินไม่ได้เลยโกเดียน
แต่ก่อนเป็นคนยวนเป็นคนจีนดิเขาเรียกอะไรนั่นแหละเล่นล้มในห้องน้ำตายพอเขาเอาเข้าศพเข้าลงเขาเลยแล้วก็วิญญาณขึ้นไปบนสวรรค์เขาไม่เคยทำบาปอะไรนะทำไม่แต่ไม่เคยทำบุญเมียไปทำบุญก็ห้ามไม่ให้ไปภรรยาไปทำบุญอืมทำอะไรพระมันไม่มีงานมีการอะไรอย่าไปหาหัวมันกินทำไมว่ากันนะผมมาเลี้ยงหาอุ้มบาตรหาขอทานตามบ้านเขาเรียกในการงานไม่สร้างจะไปให้มันกินทำไมเลยภรรยาไปกินไปทานพอแกตายไปแกเออขึ้นสวรรค์นะไม่ค่อยทำบาปขึ้นไปสวรรค์หิวข้าวว่างั้นนะไปขอพวกเทวดาอยู่ด้วยกันเขาก็ให้อยู่เห็นเขากินอะไรก็อยากกินกับเขาแต่ว่าเวลาเขาให้มาเนี่ยจะมากินก็กลายเป็นขี้เถ้าซะกินไม่ได้ไม่มีอะไรกินเนี่ยมันไม่เคยทำบุญทำทานเอาไว้โอ้ต่อจากนั้นมาไม่นานมันก็กลับลงมาไปเห็นภาชนะที่ภรรยาใส่ไปใส่บาตรไปใส่อะไรไปจังหันไปใส่บาตรก็ภารวันภาชนะอันนั้นแหละไปเห็นอยู่เอ๊ะมันอยู่บ้านเราเนี่ยนะภาวนาภาชนะนี่นั่นนะลงมาจึงมาเข้าร่างใหม่อีกอืมอยู่ในโรงดิ้นปุ๊บปั๊บขึ้นมาฟื้นอืมเขาก็เลยเปิดออกโอ้ขึ้นมาเลยไปไปหลายชั่วโมงเลยนะแต่ว่าขึ้นไปทางโน้นไม่นานเลยลงมาทางมนุษย์นี่ดันหลายตายหลายชั่วโมงแล้วจึงมาเล่าให้ญาติพี่น้องฟังโอ้อืมบนสวรรค์มีจริงไม่มีอะไรผ้าผ่อนท่อนสบายก็เนรมิตได้เคยทานผ้าให้พระให้พัดอะไรเนรบินได้คิดอยากนุ่งผ้าผ่อนท่อนสบายอะไรก็เกิดมีขึ้นมาทันทีนะคิดอยากอาหารที่เราเคยทำไว้ไม่ใช่อย่างเดียวนะอาหารที่เอามารวมกันกล่าวคำถวายทานของพวกข้าพระเจ้าทั้งหลายเนี่ยตำมะละกอก็เป็นต้มปูต้มปลาผัดอะไรก็เป็นของเราด้วยกันหมดนะของข้าพระเจ้าทั้งหลายอะไรที่ทำมาทานเป็นของด้วยกันทั้งหมดเข้าใจไหมขอให้เนี่ยนะพวกข้าพระเจ้าทั้งหลายเอาป่นเอาแก้วมาก็มารวมใส่กับหมูก็เป็นของข้าพระเจ้าทั้งหลายเวลาขึ้นไปสวรรค์นี่คิดอยากส้มตำก่อนคิดถึงแล้วอิ่มทิพย์นนอิ่มขึ้นมามีกลิ่นมะนาวมีกลิ่นอะไรมีรสอร่อยขึ้นมาทันทีนะอืมเป็นอย่างนั้นอิ่มทิพย์ขึ้นมาจึงว่าไม่ได้ทำมาหากินอะไรหรอกเดี๋ยวกามก็เป็นกามทิพย์ไม่ได้มาเสพเหมือนกับบ้านเราดอกกามเขายิกคิ้วหลิวตาใส่กันก็สำเร็จความไข้แล้วมันมันเร็วถึงขนาดนั้นกามทิพย์เป็นกามทิพย์นั่นละเราเอามาถวายครูบาอาจารย์เอาใครคนนั้นเอาอันนั้นอันนี้มาก็เป็นของพวกข้าพระเจ้าทั้งหลายที่เรากล่าวคำถวายทานนั้นนั่นแหละพอขึ้นไปก็ของอยู่นี่ก็เนรมิตได้หมด
คิดอยากอะไรก็เกิดขึ้นมาหมดก็มีครั้งหนึ่งเราไปอยู่ประเทศมาเลเซียพวกเทวดาก็มาอัญเชิญขึ้นไปดูสวรรค์ว่างั้นนะเราอยากไปหรือไม่ไปเนาะนี่วะไอ้คิดว่าลองไปดูมันจะเป็นยังไงมันจะพาไปยังไงก็ไปกับเขานะโอ้เลยนี่เห็นเมืองสวรรค์สะอาดสะอ้านสะอาดสะอ้านดีกว่านี้นะเรียบร้อยสบายตามองไปสบายหมดเลยถนนหนทางก็มีเหมือนกับเราต้นไม้ต้นอะไรก็มีหมดมีหมดปราสาทราชมนเทียนเขาก็มีตามบุญวาสนาที่เขาทำไว้เคยสร้างอะไรไว้ถวายพระสงฆ์องค์เนรไว้ปราสาทราชมนเทียนเขาก็จะหรูหราโออาต่างกันผู้ที่มีปราสาทราชมนเทียนเล็กๆน้อยๆก็เขาทำบุญเอาไว้น้อยผู้ที่เขาหรูหราโออาก็เขาทำบุญไม่มากไม่มากก็ทำบุญกับพระอริยะไม่มากก็มันไปเห็นเขามันต่างกันบุญบารมีมันต่างกันไปสวรรค์ก็เหมือนกันนะเห็นพระอยู่นั่นพระองค์ลูกศิษย์ที่มาเลเซียนั่นนะเขาปรารถนาพุทธภูมิเขาไม่ได้อยากเป็นพระอรหันต์ปรารถนาพุทธภูมิว่างั้นนะบำเพ็ญบารมีเพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้ามันอยากจะอยู่กี่ชาติก็ตามกี่ภพกี่ชาติก็ตามจะขอเป็นพระพุทธเจ้าว่างั้นนะทั้งวันก็รดต้นไม้ทำอะไรไม่หยุดเราก็เขาก็สร้างกุฏิที่พักให้พิเศษขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วก็ทางเดินจงกรมเขาก็ทางข้างบนให้มุงหลังคาไว้อย่างดีเราก็เดินจงกรมก็เห็นเด็กพระองค์นั้นรดต้นไม้ทำอะไรไม่หยุดตลอดวันนะขยันที่นี่เราเห็นต้นไม้เขารดต้นไม้เราจะลงมาเราแม้ขอต้นไม้เขาลงไปให้ท่านที่เลี้ยงจะไม่ดีหรือว่าต้นไม้สวยๆนี่วะแต่มันพูดกันไม่ได้นะพูดภาษาใจแล้วนึกออกไปว่าโอ้อยากต้นไม้เอาต้นไม้ไปมันสวยมันงามมากต้นไม้อย่าไปให้ท่านจีเหลียงยังไม่ได้รดน้ำตลอดวันว่างั้นคิดพอคิดว่ากันเขาก็ตอบมาพูดกันเป็นภาษาใจไม่ได้พูดออกเสียงอย่างพวกเราพอนึกปั๊บคำตอบก็เกิดขึ้นมาเลยต้นไม้ที่ไปปลูกเมืองมนุษย์ไม่ได้เขาบอกลงไปไม่ได้เลยไม่มีน้ำรดไว้นะรดน้ำไม่ได้ต้นไม้ทิพย์นั่นแต่ก่อนเราก็สงสัยว่าวิมานในอากาศอันนี้เราพูดให้ฟังนะวิมานในอากาศมันจะไปอยู่ในอากาศได้ยังไงแล้วไปเห็นโอ้มันลอยอยู่ได้ด้วยบุญกุศลของเขาสร้างเอาไว้ลอยเหมือนก้อนเมฆลอยเป็นเหมือนอยู่ก้อนเมฆลอยอยู่ในอากาศเนี่ยวิมานของเขาปราสาทราชมนเทียนของเขามันเป็นแปลกประหลาดด้วยเนี่ยอัศจรรย์อยู่นะอย่าว่าไม่มีนะสวรรค์ลอยเหมือนก้อนเมฆลอยอยู่ในอากาศวิมานในอากาศมีจริงๆไม่ใช่ว่าแต่ก่อนเราก็ได้ยินว่าวิมานในอากาศวิมานในอากาศมันจะเป็นยังไงคืนนั้นก็ไปเห็นอ๋อมันมีภพมันภูมิของเขาอยู่มันลอยอยู่ได้ลอยอยู่เหมือนก้อนเมฆเนี่ยมันเป็นน่าอัศจรรย์อยู่นะอืม
อากันเอาให้ทานรักษาศีลเนี่ยก็ได้เป็นเทวดาเทวดาให้ทานรักษาศีลนี่ก็ได้เป็นเทวดาท่านศีลห้าศีลแปดแล้วนี่นะทานก็ทานที่เราทานนี่นะแต่ทานปกติทางชนบทก็ทานตามบ้านเขามีวัดทุกวัดบ้านเขาจะให้บ้านหนึ่งก็ต้องให้มีที่ทำบุญทำทานก็สร้างวัดไว้บางบ้านก็ไม่มีนะส่วนมากมีเกือบทุกบ้าน